ในที่มาตรฐานที่สุดในโลกแล้วไม่มีมากกว่านี้แล้วไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วไม่ว่าจะถึงนะแต่ไม่ถึงนะคะแล้วก็เรามีเวลาตรงนี้อยากให้ทุกท่านเนี่ยหันไปทางฝั่งอาจารย์เพราะว่าครูเนี่ยจะอยู่ฝั่งนั้นคุณน้ำหวานครับเวลามาแล้วนะสูดลมหายใจที่พวกเรามีลมหายใจมาถึงปี 2568ลืมนะเดี๋ยวเราจะขอทุกท่าน